ท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยท่านรองกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์พี่น้องข้าราชการทั้งกรมพี่น้องข้าราชการกรมธนารักษ์นะครับผู้บริหารทางด้านธนาคารทั้งสองธนาคารนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าการจะมาแสดงความยินดีและแสดงความชื่นชมในวิสัยทัศน์นะครับของทั้ง3หน่วยงานนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันนะครับคำว่าวิสัยทัศน์ที่ผมพูดถึงนั้นคืออะไรนะครับในหมวกของกรมธนารักษ์ในหมวกของกระทรวงการคลังสิ่งที่เป็นหน้าที่หนึ่งของกรมธนารักษ์นั่นคือการประเมินราคาทรัพย์สินประเมินราคาที่ดินประเมินราคาสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ผ่านมาเราต้องยอมรับครับว่าเราเป็นหน่วยงานเดียวที่ประเมินราคาเหล่านี้และก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับเราก็เรื่องของราคาประเมินราคาที่ดินก็ยังมีข้อช่องว่างระหว่างราคาที่ควรจะเป็นกับราคาที่เรามีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับถามว่าเหตุต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเกิดขึ้นเพราะการทำข้อมูลหรือระบบฐานข้อมูลนั้นยังขาดความเชื่อมโยงแล้วก็ยังไม่นำไปสู่การสะท้อนราคาที่แท้จริงนะครับวันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีเป็นอีกหนึ่งวันที่แสดงถึงวิสัยทัศน์ของกรมธนารักษ์ว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเชื่อมข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับท่านอธิบดีให้ความสำคัญสูงมากกับเรื่องของฐานข้อมูลการพัฒนาฐานข้อมูลของกรมธนารักษ์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับกรมเราดูแลเรื่องของที่ดินทั้งประเทศที่ดินราชพัสดุรวมถึงราคาประเมินที่ดินทั้งประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องของฐานข้อมูลต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญเราไม่สามารถเดินได้โดยที่ไม่มีฐานข้อมูลต่างๆเหล่านี้และฐานข้อมูลจะไม่ได้มีการพัฒนาขึ้นถ้าไม่มีการเชื่อมโยงกับข้อมูลที่ทันสมัยข้อมูลที่สะท้อนราคาที่แท้จริงนะครับจึงนำมาสู่พิธีการลงนาม MOU ในวันนี้กับทั้งธนาคารกรุงไทยกับธนาคารทางคอสนะครับซึ่งทำไมต้องเป็น2ธนาคารนี้นะครับธนาคารกรุงไทยกับทอสเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากในเรื่องของการที่ดูแลเรื่องสินเชื่อแล้วก็เจาะไปถึงการใช้หลักประกันหลักทรัพย์ค้ำประกันทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ต้องยอมรับว่าธนาคารทั้งสองที่นี้มีความเชี่ยวชาญมากกว่าทางกรมธนารักษ์ในมิติของการประเมินหลักทรัพย์ค้ำประกันที่สะท้อนกับราคาจริงของอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาต้องเอาสิ่งนั้นเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการออกสินเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นการประเมินก็ต้องมีความ accurate มีความถูกต้องมีความแม่นยำเพราะนั่นคือการบริหารภายในของธนาคารทั้งสองที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับทางสิ่งที่กรมธนารักษ์มีคือราคาประเมินที่ดินทั้งประเทศซึ่งใหญ่นะครับเป็นฐานข้อมูลที่ไม่มีใครมีเราต้องภูมิใจว่าเราเป็นคนเดียวที่ถือสิ่งนี้นะครับเราต้องพัฒนาสิ่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมถึงราคาหน่วยประเมินหน่วยที่ดินต่างๆรวมถึงเรื่องของความลึกเรื่องของข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับที่ดินนะครับซึ่งเราเป็นคนเดียวที่มีอยู่ทั้งประเทศนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้ง2ธนาคารที่จะใช้ข้อมูลของทั้งกรมธนารักษ์นี้ที่มีข้อมูลทั้งประเทศในการที่จะขยายฐานสินเชื่อให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับบางทีการประเมินราคาที่ดินโดยที่อยู่ในเขตธุรกันดารอะไรต่างๆเนี่ยทางธนาคารก็อาจจะมีข้อจำกัดได้ข้อมูลจากกรมธนารักษ์ทำให้ธนาคารสามารถขยายสินเชื่อขยายการประเมินหลักทรัพย์ค้ำประกันต่างๆเพื่อที่จะขยายไปสู่ที่หรือกลุ่มคนที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงสินเชื่อในปัจจุบันนะครับอันนั้นคือประโยชน์ที่ฝ่ายธนาคารทั้ง2ธนาคารจะได้จากการเชื่อมข้อมูลในครั้งนี้กรมธนารักษ์ของเราก็จะได้ประโยชน์เช่นกันนะครับจากการเชื่อมข้อมูลจาก2ธนาคารนั่นคือใช้ข้อมูลราคาหลักทรัพย์ค้ำประกันที่มีการวิเคราะห์อยู่แล้วมีฐานข้อมูลของตัวธนาคารอยู่แล้วนะครับในการที่จะทำให้ราคาประเมินที่ดินของประเทศทั้งระบบของประเทศนั้นมีการยกระดับมากยิ่งขึ้นสะท้อนราคาที่แท้จริงมากยิ่งขึ้นสะท้อนคุณสมบัติของหลักทรัพย์ค้ำประกันและก็สะท้อนคุณสมบัติของอสังหาริมทรัพย์นั้นๆมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมข้อมูลต่างๆเหล่านี้จึงเป็นก้าวหนึ่งที่สำคัญนะครับวันนี้เราจับมือกันระหว่างหน่วยงานที่มีฐานข้อมูลใหญ่ที่สุดเรื่องของที่ดินกับอีก2หน่วยงานที่มีความสามารถในการที่จะประเมินหลักทรัพย์ค้ำประกันดีที่สุดอันดับต้นๆของประเทศเช่นเดียวกันเพ
ราะฉะนั้นนี่คือการจับมือกันครั้งใหญ่นี่คือการจับมือกันที่จะสร้างประโยชน์ให้กับระบบที่ดินระบบการประเมินที่ดินในอนาคตและนั่นสะท้อนไปสู่ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนสะท้อนไปสู่ประโยชน์ของประเทศนะครับลองคิดภาพประเทศหนึ่งถ้าสมมติมีฐานข้อมูลที่ตรงกับข้อเท็จจริงตรงกับสภาพความเป็นจริงของราคาประเมินที่ดินทำให้เราเห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาตรงไหนที่มีราคาที่ดินต่ำนั่นหมายถึงว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาสูงต่างๆการกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาของประเทศก็จะมีความ accurate หรือมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าข้อมูลที่เรามีนั้นไม่สะท้อนอะไรเลยต่างคนก็ต่างไม่ค่อยเชื่อข้อมูลต่างๆในเรื่องของการประเมินราคาทรัพย์สินต่างๆอสังหาต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็คือประเทศเดินแบบไม่มีข้อมูลซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเห็นนะครับรัฐบาลให้ความสำคัญมากกับเรื่องฐานข้อมูลกับเรื่อง Big Data ในการที่จะเป็นฐานในการเดินก้าวไปข้างหน้าของประเทศว่าเราจะเดินก้าวไปทางไหนนะครับเราไม่สามารถเดินแบบคนหลับตาแล้วก็เดินไปได้เราเดินด้วยข้อมูลเราเดินด้วยข้อเท็จจริงเราเดินด้วยหลักสถิตินะครับซึ่งนั่นก็เป็นหลักคิดที่ตรงกันนะครับท่านอธิบดีให้ความสำคัญมากนะครับท่านที่ปรึกษาก้อยให้ความสำคัญมากกับเรื่องการมีฐานข้อมูลที่ accurate เหล่านี้นะครับจึงนำมาสู่การจับมือกันแล้วก็การสร้างฐานข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่ออนาคตมากยิ่งขึ้นนะครับการเชื่อมข้อมูลก็จะเชื่อมข้อมูลผ่าน API นะครับก็หลังจากนี้ก็จะกลายเป็นการหลังจากเซ็น MOU ก็จะกลายเป็นการเชื่อมกันเชิงเทคนิคนะครับไม่ใช่ระบบกระดาษเลยเป็นการเชื่อมกันในลักษณะ API เพราะฉะนั้นข้อมูลมันถูกรวมกันเพื่อการพัฒนาฐานข้อมูลของกรมธนารักษ์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทางธนาคารทั้งสองแห่งก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการที่จะกระจายสินเชื่อแล้วก็มีข้อมูลในการที่จะประเมินหลักทรัพย์ค้ำประกันสำหรับสินเชื่อในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะครับไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วยกเว้นการแสดงความยินดีกับวิสัยทัศน์ของทั้ง3หน่วยงานในการจับมือร่วมกันครั้งนี้แล้วก็แสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนแสดงความยินดีกับประเทศที่ต่อไปเราจะมีฐานข้อมูลที่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงสอดคล้องกับความเหมาะสมในเชิงพื้นที่เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาพื้นที่และพัฒนาประเทศต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ